รตอนนี้นะคะอากาศไม่ร้อนมากนะคะไม่ร้อนมากประมาณบ่าย2 โมงมีติดเขาด้วยนะคะเขาด้วยอากาศสวยมากนี่เรือที่จอดตามท่า